ขึ้นทะเบียนหมาขึ้นแมวทะเบียนก่อน10มกรา69ไม่ทันมีโทษนะสุดท้ายตอนนี้มาแล้วนะพี่บ่วงกฎหมายอาการจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงภายในบ้านหรืออาคารส่วนตัวของคุณเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะตั้งแต่อืม10มกราปี2026เป็นต้นไปเนี่ยกทมเริ่มบังคับใช้กฎหมายใหม่แสดงว่าอะไรแสดงว่านอกกทมไม่ต้องเหรอ อืมเจ้าของสัตว์เลี้ยงต้องจดทะเบียนหมาแมวหากเพิกเฉยมีโทษตามกฎหมายทันทีจำนวนสัตว์เลี้ยงขึ้นอยู่กับพื้นที่บ้านถ้าเป็นคอนโด20-80ตารางเมตรได้ตัวหนึ่งอ้าวแล้วถ้ากูอยากเลี้ยง2มีกำหนดด้วยถ้ากูเลี้ยง2ตัวไม่ได้เหรอก็ถ้ากฎหมายกำหนดว่าได้แค่ตัวเดียวเลี้ยง2ตัวก็ผิดกฎหมายอ้าวเหี้ยคอนโด80ตารางเมตรขึ้นไปซึ่งถือว่าเป็นห้องใหญ่แล้วอันนี้โอ้โฮใช้เงินซื้อเยอะแล้วเลี้ยงอืมได้ไม่เกิน2ตัว อืมถ้าเป็นบ้านเนี่ยก็ดูตามตัวเลขเนี่ยก็คือเริ่มถ้าหลังเล็กก็เริ่มจาก2ตัวเฮ้ยโอ้โฮมันกำหนดค่อนข้างเยอะนะเจ้าของต้องพาสัตว์ไปจดทะเบียน120วันหลังสัตว์เกิด30อืมวันหลังรับมาเลี้ยงในกทมสัตว์อืมเกินกว่าจำนวนที่กทมรองรับแจ้งลงทะเบียนภายใน10มกราคมถึง9เมษายนหมายความว่าถ้าเกิดอยากจะเลี้ยงมากกว่าจำนวนด้านบนเนี่ย ต้องมีการลงทะเบียนเพิ่มภายในอืม10มกราถึง9เมษาภายใน90อ๋อวันเขาเรียกว่าทำได้แต่ต้องแจ้งด้วยต้องแจ้งเพิ่มเติมสรุปคือเตรียมตัวให้พร้อมก่อนกำหนดเพื่อสัตว์เลี้ยงของคุณจะได้อยู่บ้านอย่างถูกกฎหมายไม่งั้นงานนี้มีโทษตามกฎหมายแน่นอนข้อมูลจากกรุงเทพมหานครซึ่งพอไปเลื่อนดูคอมเมนต์เนี่ยเรียกว่าด่ากันเละเทะพี่บ่วงว่ามันจะช่วยได้จริงเหรอแก้ปัญหาตรงจุดไหมแล้วอย่างงี้สัตว์ที่มันมีเจ้าของอยู่แล้วแต่ว่ามันเกินจำนวนเขาคนเขาไม่เตะออกมานอกบ้านแล้วก็ให้มันมาเดินเตร่ๆจะมีแบบว่าหมาแมวจรจัดเต็มกรุงเทพไปหมดเหรออะไรเงี้ยก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะพี่บ่วงว่าไงเรื่องนี้มาแล้วจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะพี่บ่วงคิดว่าดีคือมันเป็นเรียกว่าการเริ่มต้นของการควบคุมไงอืมการควบคุมมันก็เป็นเรื่องดีหมดแหละ อาผมรู้สึกว่าเรามองกันตามความเป็นจริงเนี่ยคือมันไม่ใช่คนในสังคมทุกคนที่อยากจะเลี้ยงอืมมันมีทั้งคนที่อยากเลี้ยงทั้งคนที่ไม่อยากเลี้ยงอืมเพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะให้คนที่ไม่ได้อยากเลี้ยงสัตว์คนที่ไม่ได้ชอบสัตว์เลี้ยงอยู่ร่วมกันกับคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงได้อย่างสันติอะมันก็ต้องมีกฎกติกาตรงกลางไหมอามันไม่ใช่ว่าแบบจะให้ใครทำอะไรก็ได้แบบคนที่อยากเลี้ยงแม่งก็เลี้ยงไปดิคนไม่อยากเลี้ยงแม่งก็รำคาญแม่งก็ทำอะไรไม่ได้หรือถ้าแม่งแบบทนไม่ไหวแม่งไปวางยาเบื่อมันก็เป็น drama กันอีก อืมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการมีข้อกำหนดมีกฎเกณฑ์ขึ้นมาก็ถือเป็นเรื่องดีนะเป็นก้าวแรกที่เป็นเรื่องดีอืมอืมส่วนคนที่แบบว่าเข้าไปด่าคือถ้าสมมุติเข้าไปแสดงความเห็นนะผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบสังคมมันควรจะมีการพูดคุยกันมีการแสดงความเห็นมุมมองของแต่ละคนอืมแต่ถ้าคุณเห็นกฎนี้ออกมาแล้วคุณเข้าไปด่าแบบเสียหายๆคุณไม่ได้เข้าไปติชมด้วยเหตุและผลผมรู้สึกว่าแม่งก็แสดงให้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่างนะในมุมหนึ่งอะถ้ายิ่งคนแม่งทำแบบนี้กันเยอะ มันก็ทำให้เห็นว่าแบบคนไทยแม่งก็แปลกนะอยากให้ประเทศดีอืมแต่ว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ตัวเองไม่ชอบแม่งกลับไปด่าคนอื่นอาอะไรที่ตัวเองเสียเปรียบไม่ยอมอืมแต่อะไรที่คนอื่นเสียเปรียบแต่ตัวเองได้เปรียบอยากให้คนอื่นทอืมำกรุงเทพเนี่ยหลายรอบแล้วก็คือเฮ้ยอยากเห็นเมืองมีระเบียบมีความสะอาดสะอ้านไปกำหนดว่างั้นก็ห้ามขายของตรงข้างทางตรงทางเดินอาก็ไปด่าเขา อาบอกอ้าวทำร้ายคนจนคนทำมาหากินคนหาเช้ากินค่ำเอเนี่ยคืออมันอยากได้สิ่งที่ดีขึ้นแต่พอการเปลี่ยนแปลงมันทำให้ตัวเองเสียเปรียบเนี่ยไม่ยอมอืมมันก็เป็นเรื่องแปลกใช่ทั้งๆที่จริงๆอะคือถ้าคิดกันตามหลักเหตุและผลน่ะคืออยู่รวมกันในสังคมอะทุกคนมันก็ต้องเสียสละบางอย่างเปล่าวะก็ใช่เออเพื่อจะให้แบบสังคมมันอยู่กันแบบทุกคนแฮปปีทุกคนสงบสุข อืมแต่คนในสังคมแม่งมีแบบนี้เยอะที่แบบว่าคือถ้ากูได้คนอื่นเสียกูไม่สนหรอกอืมก็ให้ทำแต่ถ้ากูเสียคนอื่นได้ด่ายับอามันก็จะเป็นอย่างงั้นไป แม่งก็เป็นเรื่องแปลกไปก็คืออืมเรายังไม่รู้ว่ามันจะเวิร์กไม่เวิร์กหรือว่าการร่วมมือของประชาชนแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมยังไงแต่ว่ามีก็ดีกว่าไม่มีแล้วก็ไปดูว่ามันจะต้องปรับแก้อะไรตรงไหนก็ค่อยๆปรับแก้กันไปถ้าเกิดว่าคิดว่ามัน
ตึงเกินหรือว่าหย่อนเกินอะไรยังไงใช่ไหมพี่บวงอืม แล้วมันควรจะแอพพลายใช้กับต่างจังหวัดไหมมันเหมือนกันไหมแต่ว่าต่างจังหวัดมันไม่ค่อยแออัดนะบ้านส่วนใหญ่อยู่บ้านพื้นที่เยอะๆแล้วก็มีสัตว์อืเลี้ยงด้วยบางม ทีอะมันน่าจะผมก็ใช้เฉพาะคิดว่าเรื่องของความแออัดไม่แออัดมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะมันก็ต้องพิจารณาไปต่างจังหวัดเป็นที่มันก็อาจจะไม่เหมือนกับกรุงเทพโดยเฉพาะว่ากรุงเทพก็ไม่ใช่แค่เรื่องของบ้านเรือนแต่ว่าคอนโดเยอะด้วยกรุงเทพอะอันนั้นคือเป็นปัญหาใหญ่ส่วนใหญ่มันจะเป็นปัญเอหาที่คอนอโดแหละเพราะว่ามันอยู่กันค่อนข้างแบบว่าใกล้ชิดกันมากอะใช่เปล่าล่ะใช่ น่าจะเป็นเรื่องนี้เป็นประเด็นหลักมันไม่ได้หมายความว่าต่างจังหวัดจะไม่ควรมีการปรับปรุงมีการกำหนดนะผมว่ามันก็ควรจะต้องมีการกำหนดแต่ว่าอาจจะลองดูว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะใช้กฎเกณฑ์ตรงไหนที่คนมันจะอยู่ร่วมกันได้แฮปปีอืม ผมว่ามันต้องเป็นแบบนั้นมากกว่าก็ดีด้วยนะสำหรับแล้วก็ใครที่แบบว่าใช่เลี้ยงเยอะๆอะพี่บวงบางคนนี่เลี้ยงแบบแมว13ตัวอะไรอย่างเงี้เอยอโอ้โฮบางก็ทีมันเกินไปมันเป็นปัญหา ก็ต้องไปพูดคุยกันให้ชัดเจนนะอย่างจันเล็กก็มีแมวเยอะพี่บวงแมวเต็มห้องเลยจันเล็กอะคือผมว่าปัญหาเรื่องเลี้ยงแมวเยอะเนี่ยไม่ค่อยหนักเท่าไรถ้าสมมุติว่าคนเลี้ยงดูแลได้อืมแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นใช่มันก็ยังพอพูดคุยกันได้ว่าต่างคนต่างอยู่แต่ว่ามันจะมีประเภทที่แบบว่าเลี้ยงเยอะจัดแล้วก็ดูแลไม่ได้อันนี้เป็นแล้วก็ ปัญหา มาขอบริจาคอ้าวใช่เออเนี่ยมันไปเข้าข่าย scammer แล้วมันอากลายเป็นว่าเฮ้ยนี่คุณเลี้ยงหมาเพราะว่าคุณรักหมาหรือคุณเลี้ยงหมาเพราะว่าคุณเอามาหลอกเงินคนเนี่ย คนมันก็ตั้งคำถามโดยเฉพาะว่าเลี้ยงเยอะแล้วแบบได้เงินคนมาก็ไม่เอาเงินมาดูแลหรือเอามาดูแลแบบปล่อยปละละเลยกลายเป็นคุณภาพชีวิตของหมาแมวที่เลี้ยงไว้แม่งก็แย่อีกอืมแล้วแบบถ้าแม่งเลี้ยงเยอะเกินแล้วก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้สนใจแม่งก็ปล่อยให้แบบแม่งไปทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีกอันเนี้ยเป็นปัญหาใช่อืมที่ที่ข่าวที่ประเทศจีนผมเคยได้ยินนะพี่บวงเป็นสไตล์ประมาณนี้เลยนะเขาเหมือนกับว่าเป็นคุณป้าใจบุญสุนทานอะรับเลี้ยงหมาแมวเยอะๆเขาก็บางทีมีหมาแมวที่อาจจะแบบว่าพิการพี่บวงขาไม่ครบบ้างหรือว่าแบบป่วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถ่ายรูปเอามาลงแล้วมีวันดีคืนดีไปโดนตำรวจจับนะสรุปก็คืออีป้าเนี่ยแม่งไปเอาหมาธรรมดามาแต่แม่งตีจนขาหักแล้วแม่งก็มาถ่ายรูปมีนะคน แล้วก็แบบขอค่ารักษาพยาบาลมนุษย์แบบนี้ก็มีไอ้เหี้ยผมบอกเลยการที่บางทีมันจดอืมทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะป้องกันเหตุแบบนี้ได้บ้างนะใช่ใช่ไหมแล้วคือผมกับพี่บิ๊กเนี่ยก็ไม่ได้มีความต้องการจะบอกว่าทุกคนแม่งทำแบบนี้นะ ใช่แต่ว่าการมีอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ปลาเน่าตัวเดียวเน่าทั้งเข่งๆมันก็เลยต้องมีการคนมันก็มองควบคุมคนมันก็มองคนเลี้ยงสัตว์ไม่ดีใช่แต่ถ้ามันเป็นมีการควบคุมกิจลักษณะเป็นแบบเนี้ยมันทำให้เกิดแบบนี้น้อยลงๆแล้วการทะเลาะกันระหว่างคนที่เลี้ยงกับคนไม่ได้เลี้ยงมันก็น้อยลงมันก็คือการลดปัญหาของสังคมอืมก็ถือว่าเป็นการแจ้งเพิ่มเติมแล้วกันนะคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะอย่าลืมนะครับเตรียมตัวศึกษาข้อมูลกันเล็กน้อยแล้วก็ไปจดทะเบียนสัตว์อะฮะอืม